สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามาตัวซ่อมนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับทำไมผมถึงซ่อมเสร็จแล้วนะช่วงนี้งานเร่งนะครับผมก็เลยเร่งซ่อมนะครับเร่งซ่อมเร่งตรวจเช็คนะครับเพราะว่าบางอย่างต้องสั่งซื้อ IC มาแล้วก็มีงานกระจุกตัว power supply นะครับเช็คโน้ตบุ๊กนะครับเปิดไม่ติดนะครับยังรอคิวอยู่บานเลยแล้วก็มี UPS Circon 2ตัวนะครับ840วัตต์2ตัวก็ยังรอคิวซ่อมอยู่นะครับแต่ว่า Circon เนี่ยผมได้ตรวจเช็คคร่าวๆแล้วก็ตรวจไปตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สั่งอะไรมาเผื่อเรียบร้อยนะครับแต่ว่าอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็เลยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับมานั่งอัดคลิปให้นะครับเพื่อให้ทุกคนรู้คร่าวๆนะครับว่าเขามีหลักการทำงานอย่างไรนะครับจะได้ตรวจเช็คได้ตรงจุดนะครับถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะตรวจซ่อมเนี่ยมันคืออุปกรณ์อะไรนะครับผมว่ามันแทบจะซ่อมไม่ได้เลยนะครับอย่างมากเราจะต้องรู้ก่อนว่ามันเป็น power supply switching นะครับเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์คอมพิวเตอร์นะครับวิทยุรถยนต์บลูทูธลำโพงนะครับเครื่องขยายเสียงอย่างน้อยเราจะต้องรู้หลักการทำงานของมันคร่าวๆก่อนหลักการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีไฟเข้ามาเสมอยกตัวอย่างตัวนี้ไฟเข้ามาก็คือลายนิวตรอนเป็นไฟบ้านเลย220โวลต์กระแสไม่จำกัดนะครับพร้อมที่จะเข้ามาได้เยอะมากมายก่ายกองที่ขั้วนี้นะครับเยอะเท่าไหร่ก็ได้กินไม่อั้นเลยนะครับแต่ว่าตามสเปคของมิเตอร์บ้านเรานะครับมันจะไม่เกินมิเตอร์ตัวนี้เป็นสวิตชิ่งไฟเข้ามาเป็นไฟบ้านจากนั้นไฟก็จะผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์มาทางนี้ปรื๊ดเข้ามานะครับเวลาเราวัดเราก็วัดเส้นทางก่อนเส้นทางมีการขาดไหมนะครับระหว่างไลน์กับนิวตรอนเนี่ยมีการช็อตถึงกันไหมตัวนี้คือคาปาซิเตอร์นะครับคาปาซิเตอร์ชนิดกรองความถี่สูงนะครับเพื่อให้ความถี่สลายความถี่ให้ไปอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าความถี่มาทางนิวตรอนนะความถี่ก็จะถูกสลายไปทางไลน์นะครับถ้าความถี่มาทางไลน์นะครับความถี่ก็จะถูกสลายไปทางนิวตันแต่เวลามันสลายมันเนี่ยมันจะลบความถี่นั้นออกไปนะครับหน้าที่ของ C นะ C ความถี่สูงเนี่ยนะครับมันจะสลายความถี่ออกไปหรือลบความถี่นั้นออกไปนะครับทำให้ความถี่ไม่มีนะครับจากนั้นก็เป็นขนลวดฟิลเตอร์นะครับขนลวดฟิลเตอร์เนี่ยก็จะฟิลเตอร์ทั้งไลน์และนิวตันนะครับเนี่ยไลน์และนิวตันอันนี้นิวตรอนอันนี้ไลน์นะครับเนี่ยนะครับเวลาเราวัดการเชื่อมต่อนะครับไดอะแกรมนะครับไดอะแกรมชุดไลน์ฟิลเตอร์จะต้องอยู่ในความทรงจำแล้วนาทีนี้นะครับเราถึงจะตรวจซ่อมได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็วัดจากไลน์ก่อนนะครับเนี่ยวัดจากไลน์มานะครับถึงไหนมาทางนี้ได้นะแสดงว่าเส้นทางไม่ขาดเนี่ยเห็นไหมครับนิวตันก็มาได้เนี่ยเห็นไหมครับเส้นทางไม่ขาดนะครับผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์มาเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีชุดซอฟต์สตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่งนะครับเป็น NTC PTC นะครับตรงนี้เขาเขียนมาร์กบอกว่าเป็น NTC นะครับNTC นะครับตัวเนี้ยเป็นชุดซอฟต์สตาร์ทจะได้กระแสไฟฟ้ามาจำนวนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อมาสตาร์ทให้ระบบข้างในเนี่ยทำงานได้จากนั้นถ้าระบบข้างในเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับอย่างน้อยมีไฟสแตนด์บายออกมาเนี่ยรีเลย์เนี่ยตัวนี้ถึงจะเปิดการทำงานขึ้นมานะครับเวลาที่เราเสียบปลั๊กมาเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างทำงานปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงรีเลย์ดังแป๊กนะครับแต่ถ้ารีเลย์ไม่ดังแป๊กเนี่ยแสดงว่าชุดซอฟต์สตาร์ทยังไม่เปิดการทำงานไฟที่เขานิยมนำมาเป็นเงื่อนไขในการมาเปิดรีเลย์เนี่ยนะครับเขานิยมนำไฟที่ผ่านการประมวลผลแล้วนะครับไฟที่ผ่านการประมวลผลแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าไฟเป้าหมายปลายทางหรือไฟเอาต์พุตนะครับไฟเอาต์พุตหรือถ้าเป็นสวิตชิ่งก็จะเป็นไฟสแตนด์บายนะครับไฟสวิตช์นะครับไฟสวิตช์เปิดถ้าเป็นทีวีนะครับไฟที่ผ่านการประมวลผลแล้วเนี่ยนะครับก็คือไฟสวิตช์นะครับรอเปิดเครื่องหรือไฟสแตนด์บายนะครับมันคือสิ่งเดียวกันและมันคือความหมายเดียวกันนะครับไฟที่ผ่านการประมวลผลแล้วไฟที่ผ่านการแปลงมาแล้วเนี่ยเราเรียกว่าไฟเอาต์พุตนะครับเนี่ยจากนั้นพอผ่านชุด NTC มานะครับเป็น Soft Start นะครับก็จะมา Bit Diode Rectify เข้าตัว Bit Diode ตัวนี้นะครับเป็น Bit Diode ตัวใหญ่เลยนะครับเบิ่มๆเลยนะครับ Bit Diode เสร็จปั๊บนะครับก็จะผ่านชุด
PFC นะครับชุด PFC ตอนแรกอาจจะยังไม่ทำงานหรอกนะครับถ้าเรายังไม่เปิด power supply นะครับวัดดูที่ capacitor จะได้ประมาณ320โวลต์หรือ328โวลต์นะครับตามสูตรของ Bridge Diode Rectify นะครับใครอยากรู้นะครับก็ไปเซิร์ชหาเพิ่มว่าแรงดัน220โวลต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับในทุกกระบวนการที่มีการแปลงไฟ AC เนี่ยนะครับจะได้แรงดันเพิ่มขึ้นที่328โวลต์หรือ320โวลต์มันก็จะผ่านคนลวด PFC ไปนี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีสัญญาณ PWM มาที่ MOSFET นะครับตัวนี้เป็น MOSFET จะอยู่แถวนี้ MOSFET เนี่ยนะครับทันทีที่เปิดเครื่อง MOSFET จะสวิตช์นะครับสวิตช์ L นะครับลงกราวนะครับแรงดันก็จะวิ่งทะลุไดโอดไปนะครับไดโอดนั้นเป็นตัวนี้นี่อันนี้เป็น MOSFET นะครับมี3ขาไดโอดก็อยู่คู่นี้นะครับเขาจะวางใกล้กันนะครับตัวนี้ใช้ MOSFET เบิ่มๆเลยนะครับ MOSFET ใหญ่ๆเลยนะครับตัวท็อปๆเลยนะครับ MOSFET เนี่ยนะครับตัวท็อปนำกระแสได้ดีๆมันก็จะเบิ่มๆใหญ่ๆนะครับยิ่งต่อซิงค์แล้วระบายความร้อนได้ดีนะครับโอ้โหก็เปิดใช้งานแบบเรียลไทม์ได้สบายๆนะครับเรนเดอร์วิดีโอเนี่ยถ้าไฟไม่ดับเนี่ยเรนเดอร์อย่างต่อเนื่องนะครับ 3-4 คลิปเนี่ยโอ้โหสบายๆนะครับตัวนี้เป็น power supply HP Workstation C800 นะครับ CZ นะครับ Z800 หลังจากที่เขาได้ PFC มานะครับหรือเปิดการทำงานแล้วนะ PFC ทำงานแต่ถ้ายังไม่เปิด PFC นะครับยังไม่เปิดเครื่องนะครับไฟตรงเนี้ยนะครับก็จะวิ่งผ่านเหมือนสายไฟเส้นเดียวยังไม่มีการสวิตช์เมื่อกระแสไฟวิ่งผ่านคนลวดนะครับตามจริงมันก็จะเกิดแรงเหนี่ยวนำอยู่ใช่ไหมมันเป็นการไหลแบบไม่มีการปิดกระทันหันนะครับจึงไม่เกิดแรงกลับด้านของสนามพลังนะครับก็จะไม่เกิดแรงดันนะครับทันทีที่ไฟวิ่งผ่านคนลวดแล้วมีการปิดกระทันหันนะครับจะมีแรงดันพุ่งมากนะครับพุ่งมากที่ปลายทางของตัวทางออกไปนะครับเขานิยมใช้เป็นวงจร PFC นะครับวงจร PFC ก็จะมีการบูสต์ไฟขึ้นนะครับเป็นจังหวะปุ๊บถ้าแรงดันสูงเนี่ยอาจจะปั๊มด้วยความถี่ที่ไม่มากนะครับเพราะว่าถ้าความถี่มากเนี่ยแรงดันก็จะระเบิดระเบ้อมากนะครับมันก็จะทำให้โหลดเสียหายหรือคาปาซิเตอร์ระเบิดนะครับชุด PFC เนี่ยในสภาวะลอยตัวเนี่ยนะครับในสภาวะลอยตัวที่ยังไม่ผ่านการบูสต์ถ้ามีสัญญาณเนี่ยเราอาจจะวัดเห็นสัญญาณได้ถึง100กิโลเฮิรตซ์ก็ได้นะครับแต่เวลาเขาทำงานจริงเขาอาจจะไม่ถึง100กิโลเฮิรตซ์ครับอาจจะทำแค่10กว่ากิโลเฮิรตซ์นะครับเพราะว่ามันเป็นไฟแรงสูงไงกระตุกนิดเดียวเนี่ยแรงดันก็พุ่งแล้วกระตุกปุ๊ดเนี่ยแรงดันก็พุ่งแล้วนะครับพุ่งนะครับพอได้ไฟ420มานะครับหรือไฟ320นะครับก็จะมีไฟชุดแรกที่ทำงานเราเรียกว่าไฟสแตนด์บายตัวนี้คือ IC Standby นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขดลวด Standby นะครับตามที่เราได้เรียนรู้ไปนะที่ IC Flyback Converter นะครับหลักการก็คือมันจะกระตุกหม้อแปลงตัวนี้ลงกราวนะครับโดยใช้ IC รูปแบบต่างๆนะครับบางอันก็จะเป็นขาดิฟนะครับบางอันก็จะเป็นขาซอสนะครับบางอันก็จะเป็นขา TO นะครับขา TO ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับตัวนี้เป็น TO 220เขาใช้ IC เบอร์ TOP 246นะครับหลักการก็จะเหมือนคล้ายๆกับ TNY 280เลย TNY 280 TNY 287นะครับ TNY 284อะไรก็ได้นะครับที่เป็น IC Flyback นะครับแต่ขาจะแตกต่างกันแต่ว่าการทำงานก็จะคล้ายกันนะครับคล้ายกันมากเนี่ยครับ IT 246เนี่ยหลักการทำงานเขาจะคล้ายกันนะครับแต่เขาจะให้กำลังมาที่สูงกว่านะครับกำลังที่สูงกว่า IC ปกตินะครับตัวนี้นะครับให้ดูนะครับหม้อแปลงจะอยู่ตรงนี้นะหม้อแปลงเนี่ยขาเดรนนะครับเนี่ยเขาจะกระตุกนะครับกระตุกขาเดรนเนี่ยลงกราวนะครับซอสนี่คือเอาไปต่อกับกราวนะครับข้างในจะมีมอสเฟตอยู่นะครับข้างในเนี่ยจะมีมอสเฟตอยู่ระหว่างขาซอสกับขาเดรนเนี่ยใครสังเกตดีๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นมอสเฟตนะครับถ้าเขียนให้เต็มรูปแบบเขานะครับตรงนี้จะเป็นมอสเฟตสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นี่คือสัญลักษณ์จริงๆเขาจะมีจังชันไดโอดอยู่นะครับเราสามารถวัด IC ตรงนี้นะฮะว่าดีหรือเสียได้จากการวัดขาซอสไปเดรนนะครับก็เหมือนกับการวัดมอสเฟตตัวหนึ่งเลยข้างในนี้ใช่ไหมก็จะเป็นขาเกตนะครับเกตเดรนซอสนะครับขาเกตนะครับเกรดเดนซอสนะครับเหมือน MOSFET N channel
นะครับถ้าเราวัดตรงนี้นะครับเนี่ยไฟบวกนะมิเตอร์สีแดงนะครับไฟบวกจับขาซอสไฟลบจับขาเดรนนะครับจะมีค่าไดโอดขึ้นนะครับเนี่ย 0.4 0.5 0.3 แล้วแต่เขา 0.6 นะครับ 0.6 โวลต์ที่เป็นค่าไดโอดนะครับมันจะเป็นการวัดเหมือนไดโอดตัวหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วเวลาถ้า ICD เนี่ยนะครับจะต้องขึ้นค่าแบบนี้นะครับแล้วเวลาวัดสลับกันก็จะเหมือนกับการวัด MOSFET อีกวัดสลับกันสีแดงจับขาเดรนไฟลบจับขาซอสจะต้องไม่ถึงกันนะครับถ้าถึงกันนะครับถึงกันแม้แต่ 1.9 1.1 เนี่ยก็ไม่ได้แสดงว่าจังชันพวกนี้รั่วอยู่ดีๆไฟรั่วลงมาเองเลยนะครับแบบนี้นะเนี่ยมันจะวัดระหว่างขาเดรนกับขาซอสเนี่ยเราสามารถวัดได้ IC CM 6008นะครับที่เป็น IC PWM TNY 280 TNY 287 TNY 276อะไรต่างๆนะครับตระกูล TNY ที่เป็น IC Flyback เนี่ยหรือจะเป็น IC ที่เป็นICE 3 BR 4765 JZ หรือจะเป็นIC SG 6848นะครับที่เป็น IC Flyback นะครับระหว่างขาเดรนกับขาซอสเนี่ยเราสามารถวัดได้นะครับอย่างน้อยละมันวัดได้นะครับตรงนี้วัดค่าได้หวังผลได้ 90% เลยนะครับหวังผลได้ดีนะครับแล้วคราวนี้เราวัดตรงไหนได้อีกบ้างก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะวัดขาไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าขาไหนเขาทำงานยังไงตัวนี้นะครับคือ IC ที่ผมแกะมาจากเครื่องนะครับตัวเป็น IC ตัวเดิมเขานะเนี่ยผมแกะออกมานะครับ IC ตัวนี้ช็อตแล้วขาดเรียบร้อยนะครับช็อตแล้วขาดก็คือช็อตสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ไม่แล้วขาดแต่ว่าไม่เกิดการระเบิดอะไรนะครับเพราะมันช็อตสมบูรณ์ขาดข้างในนะครับแล้วก็จังหวะที่กินกระแสสูงเนี่ยฟิลขาดนะครับเขาก็จะมีฟิลก่อนเข้ามาแปลงอยู่1ตัวนะครับฟิลตัวนี้จะเป็น R ฟิลนะครับเวลาที่กระแสผ่านสูงระเบิดทันทีเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเซฟตี้นะครับขาดไม่ได้เลยแล้วเวลาเราใส่นะครับก็ต้องใส่ให้เท่ากับตัวเดิมหรือถ้ามากกว่าตัวเดิมก็ให้มากกว่าประมาณ1วัตต์นะครับอย่าให้มันมากจนถึงอย่างตัวเนี้ยมันประมาณ1วัตต์นะครับตัวเนี้ย1วัตต์หรือ 1.5 วัตต์เนี่ยถ้าเกิดเราไปเอา3วัตต์มาใส่เนี่ยตัวเบิ้มเนี่ยนะครับถ้าตัวนี้ช็อตเนี่ยกว่าตัวนี้จะขาดเนี่ยตัวนี้จะช็อตหนักเลยนะครับอาจจะระเบิดปะทุไปเลยระเบิดปะทุกระจายนะครับแล้วก็แผ่นปิ้นอาจจะร้อนนะครับแล้วก็ตะกั่วแคร็กทำให้ออกยากก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้ค่าเดิมเขาแต่ถ้าใหญ่ขึ้นได้นะครับใหญ่ขึ้นได้นิดหน่อยนะครับใหญ่ขึ้น1วัตต์ได้นะครับประมาณนั้นอันนี้ฟิลนะระเบิดตัวนี้ช็อตนะครับเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าขาเดรนเนี่ยนะครับวัดขาซอสไม่ได้นะครับขาซอสวัดขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีค่าตัวคอมไดโอดถูกไหม IC ตัวนี้ TOP 246นะครับการที่เราจะวัดขาเราก็ต้องรู้นะครับนะมันก็จะมีเทียบนะครับเนี่ยขาเดรนนะครับก็คือขา7อันนี้ขาเดรนนะครับเดรนขาซอสก็คือขา4นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราวัดขาซอสเทียบเดนนะครับวัดขาซอสเทียบเดนก่อนวัดดูนะครับวัดกันเลยวัดตรงนี้แหละนะครับวัดซอสไปเดนก่อนซอสคือขา4นะ1 2 3 4นะครับไฟบวกจับขาซอสไฟลบจับขาเดรนมิเตอร์เช็คเนี่ยไฟลบจับขาเดนไฟบวกจับขา4หรือขาซอสไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะเนี่ยมิเตอร์เช็คนะผมจับแน่นแล้วนะเนี่ยไม่ขึ้นค่าไดโอดแสดงว่าจังชันไดโอดที่อยู่ใน MOSFET ตัวเนี้ยที่ใช้ในการกระตุกหม้อแปลงที่เป็น MOSFET ตัวเนี้ยนะครับที่ใช้กระตุกหม้อแปลงเนี่ยตรงเนี้ยนะครับขาดไม่สามารถที่จะทำงานได้นะพอไม่ทำงานได้เพี้ยนแน่นอนแหละครับนะวัดสลับกันบ้างนะครับวัดสลับกันจะต้องไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ขึ้นนะอันนี้คือตัวเสียนะครับทำไมถึงเสียเพราะว่าซอสวัดซอสไปเดนนะครับเหมือนไดโอดตัวหนึ่งไม่ขึ้นอะไรนะครับตัวนี้ IC เสียนะครับมาดู IC ตัวดีบ้างเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยนะครับเทียบกันให้เห็นแบบเบิ่มๆอย่างนี้แหละนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ IC นะครับ TOP 246Y นะครับตัวนี้ผมดูนะครับ
ผมดูแล้วก็ดูแท้นะครับดูแท้นะแต่ว่ามันเหมือนมีรอยลบเบอร์มานะครับมีรอยลบเบอร์แต่ว่าอาจจะเป็นกระบวนการผลิตเขาก็ได้นะครับกระบวนการผลิตเขาอาจจะมีการเลเซอร์ถ้า IC ตัวนี้มาใหม่เนี่ยอาจจะเพิ่งเลเซอร์นะครับเพิ่งเลเซอร์แต่วัดดูนะครับดูโลโก้นะครับก็คล้ายกันนะครับคล้ายนะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะตาม Shopee Lazada อะไรแบบนี้นะครับก็ลองหาซื้อดูนะครับถ้าเกิดจะซื้อนะครับซื้อของผ่าน Shopee นะครับเพื่อนๆจะซื้ออะไรก็เข้าลิงก์ที่ในช่องของผมนะครับที่ผมแปะไว้ใต้วิดีโอทุกวิดีโอนะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ของผมนะครับเป็นลิงก์บายพาสแล้วเพื่อนๆไปซื้ออะไรก็ได้นะครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับพอได้ค่าน้ำค่าไฟนะวัดซอสไปเดนครับ1 2 3 4ไฟบวกจับขาซอสไฟลบจับขาเดรนเพื่อนๆเห็นอะไรไหมดูมิเตอร์นะครับ 0.4 นะครับนี่คือจังชันไดโอดนะครับตามคาดนะวัดสลับกันครับสลับกันไม่ขึ้นเห็นไหมครับผมซูมอีกนิดนึงนะครับซูมอีกนิดนะวัดเดนไปซอสนะครับเดนไปซอสไม่ขึ้นถูกแล้วนะครับมันไม่ขึ้นแต่ว่าซอสมาเดนเนี่ยตัวดีนะครับตัวดีขึ้นค่าไดโอดเห็นไหมครับตัวเสียนะตัวเสียนะครับนี่ตัวดีตัวเสียนะครับวัดซอสไปเดนนะครับไม่ขึ้นเรียบร้อยนะครับมีขาอะไรให้วัดอีกเอาไปก่อนนะครับตัวดีตัวเสียนะคราวนี้วิธีการเราวัดอีกนะครับมันก็จะมีขาอะไรให้วัดบ้างล่ะนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะวัดขาไหนอะไรเทียบอะไรเนี่ยนะครับเราจะต้องรู้กระบวนการทำงานของมันก่อนนะครับตรงนี้นะครับสัญลักษณ์แบบนี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์ regulator มันจะเป็นเซลล์นะครับมันจะเป็นเซลล์สัญลักษณ์แบบนี้นะเราเรียกว่าสัญลักษณ์เซลล์สร้างพลังงานมันจะค่อยๆผลิตประจุจากไฟไฮโวลต์เนี่ยนะครับจะได้ไฟออกมาในระดับมิลลิแอมป์นะครับสมมุตินะผมอ้างอิงจากICE นะครับผมให้มันส่งมาอยู่ที่9มิลลิแอมป์ส่งมาเรื่อยๆนะครับส่งมาเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้จะได้ประมาณ5โวลต์นะครับ5โวลต์นะเจ้าเรกูเลเตอร์ตัวนี้นะครับหรือเซลล์พลังงานตัวนี้จะสร้างกระแสไฟฟ้ามาได้นะครับมาให้ที่ขา C เลยมาให้ที่ขา C นะครับตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดที่เขาโปรเทคตัวนี้ไว้นะแต่ว่าเขาเขียนเป็นตัวต้านทานนะครับจริงๆเขาเขียนว่า C นี่คือคำว่าซีเนอร์ไดโอดนะครับแต่ว่าสัญลักษณ์เขาให้มาแบบนี้นะจริงๆตัวนี้จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ซีเนอร์ไดโอดนะครับเป็นสัญลักษณ์ซีเนอร์ไดโอดนะครับจริงๆเสียง ZC เนี่ยคือซีเนอร์ไดโอดของขานี้นะครับเนี่ยประมาณนี้โวลต์ VC เนี่ยคือโวลต์ของขา C นะครับเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ VCC นะคนละแบบนะไม่ใช่ VIN นะครับความหมายมันก็คล้ายๆกันนะครับความหมายคือมันคือโวลต์นั่นแหละนะครับโวลต์ขาตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้โวลต์เข้าอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมโวลต์ของขาคอนโทรลนะครับทันทีที่ต่อไฟ328โวลต์เข้ามาเนี่ยนะครับเซลล์พลังงานตัวนี้จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ประมาณ5โวลต์นะครับ5โวลต์ไปไหนนะครับนี่ก็มารอที่ออฟแอมป์เปรียบเทียบเห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวเปรียบเทียบ comparator นะครับตัวนี้เป็น op amp พูดง่ายๆก็คือไฟตัวนี้จะต้องออกเป็นตัวแรกนะครับเขาเรียกว่าไฟ internal supply ไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่ใช่ internal supply นะตัวนี้เราเรียกว่า external แต่เขาไม่ได้เขียนบอกไว้เห็นไหมครับเสริมได้นะครับเราเสริมเข้าไปexternal VCC แล้วกันนะครับ external VCC คือแหล่งไฟ support มาจากข้างนอกเนี่ยเราเรียกว่าexternal supply นะครับตอนแรกที่ได้ไฟมาไฟจะผ่านเลยเห็นไหมตรงนี้ดูดีๆมันเป็นสวิตช์นะเห็นไหมครับเพื่อนๆลองดูดีๆนะมันเป็นสวิตช์โยกได้โยก0โยก1เนี่ยครับในสเต็ปแรกที่ IC ตัวนี้ยังไม่ทำงานเนี่ยไฟจะข้ามไป0อยู่0แต่ก็ได้ผ่านเซลล์พลังงานมาจะได้6โวลต์6โวลต์มาปั๊บเปรียบเทียบชุดคำสั่งเปรียบเทียบชุดคำสั่งมาว่าแรงดันจะต้องอยู่ระหว่างอันนี้ผมรู้แล้วขอโทษทีนะครับไม่ใช่นะตัวนี้คือคำสั่งมันมี 5.8 โวลต์กับ 4.8 โวลต์นี่หมายถึงอะไรตัวนี้เราเรียกว่า under voltage กับ over voltage นะครับแรงดันตรงนี้นะครับเขาจะเปรียบเทียบไว้ว่าจะต้อง
ไม่ต่ำกว่า 4.8 โวลต์นะแล้วก็จะต้องไม่มากกว่า 5.8 โวลต์ด้วยพูดง่ายๆก็คือแรงดันตรงนี้จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อนะครับจะต้องอยู่ระหว่าง4.9 จนถึง 5.7 อันนี้นะ 4.9 โวลต์ถึง 5.7 โวลต์เนี่ยตรงนี้นะถึงจะเป็นจริงออกมาเป็น1เพราะว่ามันจะต้องอยู่ระหว่างนะครับอยู่ระหว่าง 4.8 นะครับจนถึง 5.8 โวลต์นะครับแรงดันตรงเนี้ยนะครับเซลล์พลังงานตรงเนี้ยจะต้องผลิตมาได้เนี่ยจะต้องมีแรงดันประมาณ 4.8 โวลต์แต่ไม่เกิน 5.8 โวลต์นะ5.8 โวลต์ได้ไม่ได้5.8 ก็ได้ไม่ต่ำกว่า 4.8 นะ4.8 โวลต์ก็ได้4.8 นะจะได้เข้าใจง่ายๆอยู่ระหว่าง 4.8 ถึง 5.8 โวลต์นะครับถ้าแรงดันเข้ามาเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเอาท์พุตจะออกเป็น1นะครับหรือเป็นไฮหรือมีไฟอาจจะออกในข้างในเขาเนี่ยอาจจะออกในระดับ1โวลต์หรือ 3.3 โวลต์ก็ได้นะครับข้างในเขาก็ไม่ได้ระบุไว้แต่ว่าถ้ามันออกเป็นไฮนะครับไปสตาร์ทชุดซอฟต์สตาร์ทชุดซอฟต์สตาร์ทเสร็จปั๊บนะครับชุดซอฟต์สตาร์ททำงานนะครับสั่งเปิดนะครับแล้วก็จะอีกชุดหนึ่งนะครับนอกจากจะไปเปิดชุดซอฟต์สตาร์ทแล้วชุดซอฟต์สตาร์ทเนี่ยยังไปเปิดอะไรครับยังสั่งให้เซลล์พลังงานปิดครับจะไม่เอาพลังงานมาจากเซลล์พลังงานแล้วในสเต็ปต่อไปถ้าชุดซอฟต์สตาร์ทได้ถ้าชุดซอฟต์สตาร์ททำงานได้เนี่ยเขาจะไปดึงสวิตช์กลับนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าตรงนี้มีไฟเนี่ยมันจะไปดึงสวิตช์กลับพอสวิตช์ปรับเนี่ยพอดึงสวิตช์กลับเซลล์พลังงานหยุดการทำงานทันทีนะครับแสดงว่าเซลล์พลังงานตัวนี้จะเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วทำไมเขาถึงจะทำงานได้ต่อล่ะนะครับนี่แหละนะครับกระบวนการนี้ก็คือในขณะที่ตัวนี้ไปสั่งให้สวิตช์ปิดนะครับตัวนี้ก็ไปสั่งให้ PWM ทิ่มแล้วทิ่ม MOSFET นะครับกระตุกหม้อแปลงเนี่ยพอได้ไฟออกไปนะครับผ่านชุดเติมไฟเข้าไปชุดเติมไฟเนี่ยก็จะมาเติมที่ขาคอนโทรลต่อเนี่ยแหละคือไซเคิลของเขาชุดเติมไฟนะครับหรือชุดฟีดแบ็กนะครับที่โปรแกรมไว้ทางฝั่งไฟต่ำนะครับหรือชุดเติมไฟนะครับที่เป็นหม้อแปลงแยกโคดออกมาเติมไฟมาเนี่ยนะครับผ่านซีเนอร์ไดโอดนะครับจะต้องไม่เกินแรงดันที่เขากำหนดนะครับจะต้องอยู่ประมาณสัก 4.8 ถึง 5.8 โวลต์นะครับตรงนี้ถึงจะทำงานได้นะครับจากนั้นพอไซเคิลของเขากระตุกมาครั้งแรกเนี่ยเขาจะได้ไฟมาเติมเลยพอมาเติมเสร็จปั๊บตัวนี้จะปิดเลยชุดเลกูเลเตอร์ที่เป็นเซลล์พลังงานที่อยู่ใน IC นะครับอยู่ใน IC ตัวเมื่อกี้นะครับจะหยุดการทำงานเสร็จปั๊บเขาก็จะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับเป็นไซเคิลนะครับตรงนี้จะเป็น always high นะครับหลังจากที่กระตุกแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็น always high ทำไมถึงเป็น always high เพราะว่ามันมีตัวเก็บประจุนะครับมันจะมีค่าเป็น high ตลอดตัวเก็บประจุที่เป็นคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะประจุจะอิ่มตัวนะครับแล้วก็มีการปลดปล่อยออกไปได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ากระแสมันใช้น้อยไงมันก็ลดลงต่ำกว่าที่มันจะลดลงเนี่ยนะครับมันก็มาเติมใหม่แล้วนะครับเติมใหม่มันก็เลยเต็มเหมือนเต็มอยู่ตลอดเวลาตัวนี้แหละเราเรียกว่า C เก็บประจุนะครับหน้าที่ของเขาเลยคือเก็บประจุไว้เพื่อซ่อมแซมประจุในส่วนที่มันขาดหายไปตอนที่จังหวะที่มันสตาร์ทหรืออะไรแบบนี้ตอนสวิตช์เนี่ยมันจะมีความถี่นะครับไฟมันจะกระเพื่อมแต่ถ้าเจอตัวเก็บประจุตัวนี้เข้าไปนะครับประจุจะอิ่มเต็มจะได้5โวลต์ตลอดเวลาประมาณนี้ตรงนี้พอได้ไฟด้วยตัวของเขาเองนะครับโยกสวิตช์ปิดเลย internal supply เปิดการทำงานนะครับ external ก็จะถูกตัดขาดไปตรงนี้เซลล์พลังงานตรงนี้ก็หยุดการทำงานก็ถือว่าเป็นการรักษาเขานะครับตัวนี้จะเปิดแป๊บเดียวนะครับนะครับตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ PWM พุ่งนะครับชุดซอฟต์สตาร์ททำงานปั๊บ PWM พุ่งเลยพุ่งปุ๊บนะครับกระตุก MOSFET ตุ๊ดตรงนี้ข้างในเขาเป็น Zener Diode เห็นไหมครับตรงนี้ข้างในเขาเป็น Zener Diode นะทันทีที่สวิตช์มาเนี่ยจะได้ไฟมาเติมเราก็ไปดูต่อเงื่อนไขเขาสมมุติว่าถ้าได้ไฟมาเติมประมาณ5โวลต์นะครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าได้ไฟมาเติม5โวลต์ตรงนี้ก็ทำงานอย่างถูกต้องใช่ไหมครับมันก็ทำต่อไปนะครับแต่ถ้าตรงนี้เกิน5โวลต์มาเมื่อไหร่นะครับถามว่าเกินไประดับไหนล่ะ
นะครับ5โวลต์ผ่านซีเนียร์ไดโอดตัวนี้ได้ไหมซีเนียร์ไดโอดตัวนี้ได้ค่าเท่าไหร่แต่ว่าเขาใช้เป็นตัวต้านทานนะแต่เขาเขียนสัญลักษณ์ว่าซีเนียร์ไดโอดเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเลยนะถ้าได้5โวลต์ตรงนี้มาเห็นไหมครับ5โวลต์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าสวิตช์มาครั้งที่2เนี่ย5โวลต์มาเห็นไหมครับตัวนี้เป็นออฟแอมป์อินพุตบวกมากกว่าอินพุตลบอินพุตบวก 5.8 โวลต์มากกว่าอินพุตลบนะครับเกิดอะไรขึ้นครับมีค่าเป็นจริงนะครับอินพุตบวกมากกว่าอินพุตลบเนี่ยตรงนี้ก็จะออกเป็นจริงนะครับออกเป็นไฟบวกมาก็มาไบอัสมอสเฟตนะครับมอสเฟตก็ทำงานนะครับพอทำงานก็จะดึงกระแสตรงเนี้ยมาให้ตรงนี้ต่อนะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะวิ่งเข้าไปไหนครับเนี่ยเห็นไหม PWM comparator นะครับก็จะไปเปรียบเทียบชุดคำสั่งสร้าง PWM อีกว่าตอนนี้คุณกระตุกไปได้แรงดันเท่านี้แล้วนะคุณก็ซอฟลงหน่อยอะไรเงี้ยแรงดันจะเกินแล้วอะไรเงี้ยเขาจะเป็นชุดรักษาของเขาเองครับข้างในนี้ก็จะเปรียบเสมือนเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรในการทำงานนะเครื่องจักรตัวหนึ่งแหละเขาทำงานนะครับเงื่อนไขของอีกตัวหนึ่งก็จะถูกควบคุมด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเหมือนกันถ้าตรงนี้มาได้10โวลต์ล่ะนะครับเห็นไหม10โวลต์เนี่ยเกินกว่า 5.8 โวลต์แล้วนะครับตรงนี้หยุดการทำงานทันทีเห็นไหมครับชุดซอฟต์สตาร์ทหยุดการทำงานนะครับชุดซอฟต์สตาร์ทหยุดการทำงานเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เกิดการไดรฟ์ก็ไม่เกิดไฟเอาพุตออกไปไม่มีไฟมาเติมนะครับก็เป็นเหมือน protection นะครับเห็นไหมแล้วพอ10โวลต์ตรงนี้ก็จะมาตรงนี้อีกเห็นไหมเปรียบเทียบ input บวกมากกว่า input ลบไหมไม่ใช่ก็หยุดการไดรฟ์ตรงเนี้ยพอไม่มีไฟมาเติมนะครับตรงนี้ก็จะหยุดการทำงานเห็นไหมครับมันก็จะเป็นทอดๆไปนี่คือการอ่าน Data Sheet นะยกตัวอย่างเวลาที่เราอ่าน Data Sheet นะครับพอเราลงลึกแล้วเนี่ยเราจะจินตนาการออกเลยว่ากระบวนการของไฟนะครับไฟชุดไหนจะมาก่อนไฟชุดไหนจะมาหลังนะครับประมาณนั้นนะครับตัวนี้หลังจากที่ได้ไฟสแตนด์บายออกมาแล้วเนี่ยจะออกผ่านเส้นสีม่วงตัวนี้นะเส้นสีม่วงวัดดูก็ได้5โวลต์นะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะ HP Workstation C800 เนี่ยไฟ Power On จะไม่สามารถจัมป์ออนได้จาก Power Supply นะครับกระบวนการ Power On ของตัวเนี้ยนะครับเวลาเราต่อไฟเข้ามาไฟ Power On จะไม่มีไฟจัมป์ออนไม่ได้ถ้าเราจะจัมป์ออนเราจะต้องเอาไฟ5โวลต์เนี่ยอาจจะมาใส่ที่ Power On เข้าไปนะครับเครื่องถึงจะเปิดได้แต่ผมไม่แนะนำนะไม่ชัวร์นะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับไฟ Power On จะยังไม่มีแต่ไฟ Standby จะมีก่อนเวลาเราเทสด้วย Power Supply ตัวนี้นะครับเราจะต้องเอาไปเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ลองเปิดเทสดูนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับท่านผู้ชมจับเสียงให้ดีนะครับมันจะมีเสียงรีเลย์นะครับถ้าไฟ Standby ทำงานได้เนี่ยเราจะเห็นไฟ LED ติดนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะได้ยินเสียงรีเลย์ด้วยนะครับประมาณนั้น3 2 1เนี่ยเห็นไหมมีเขาติดแป๊บเดียวแล้วเขาก็หล่นลงนะครับติดแป๊บเดียวแล้วหล่นลงเขาจะติดแป๊บเดียวครับแต่ว่าไฟ Standby ยังทำงานอยู่นะครับไฟ LED เขาจะติดแป๊บเดียวนะครับเหมือนตัวเนี้ยเราจะต้องเอาไปเข้าเบ้าด้วยนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราไม่เข้าเบ้าเนี่ยเหมือน LED มันจะไม่ติดหรืออย่างไรนี่แหละไฟ Standby จะอยู่ข้างล่างนะครับสีม่วงนะครับเนี่ยไฟ Standby ออก5โวลต์แต่ว่าในสเต็ปแรกเนี่ย LED จะยังไม่ติดนะครับตอนนี้ผมปิด power แล้วแต่ว่ามันมีประจุค้างอยู่เยอะครับประจุค้างอยู่เยอะมันจะกำลังดิสชาร์จตอนนี้ชุดไฟแบกยังทำงานอยู่นะเราต้องรอให้มันดิสชาร์จก่อนนะครับเวลาที่เราซ่อมบอร์ดใหญ่พวกนี้นะครับเวลาเราพลิกบอร์ดซ่อมนะครับเราจะต้องวางดีๆแล้วก็อย่าให้บอร์ดโค้งงอบ่อยนะครับมันจะทำให้เส้นทองแดงที่อยู่ในเลเยอร์เนี่ยนะครับขาดได้หรือตะกั่วแคร็กได้นะครับต้องระวังอย่างสุดๆเวลาตั้งเวลาอะไรเนี่ยจะต้องประคองนะครับประคองดีๆเลยประจุลดแล้วนะครับประจุลดแล้วคือเตรียมตัวเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวผมเสียบไฟเข้ามานะจะเห็น LED ติดอยู่ในกระโปรงมือผมนะ3 2 1LED ติดเห็นไหมครับ LED ติดแล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือปกตินะครับติดแล้วดับนี่คือปกติเขาจะทำงานแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะดับไปแต่ว่ายังคงไฟ Standby อยู่
นะครับอาจจะต้องไปประกอบใส่เคสนะครับเพราะว่าอาจจะ1เขาอาจจะมีการเช็คว่าเรายังไม่ได้ใส่เคสยังไม่ได้ขันน็อตยังไม่ได้ใส่กราวนะครับแต่จริงๆตอนสแตนบายอยู่เนี่ยไฟ LED ก็ติดนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ไฟ Power On ยังไม่มีนะเนี่ยไฟ Power On ไม่มีนะครับอันนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับเปิดมาปั๊บเนี่ยไฟ Power On ไม่มีเห็นไหมครับอันนี้ไฟ Standby นี่ไฟ Power On ไฟ Power On เส้นสีเขียวเห็นไหมครับผมต่อนะครับออกน้อยนะครับอันนี้คือไม่มีนะครับจะเปิดเครื่องนี้ได้จะจัมป์ออนไม่ได้นะเห็นไหมผมถึงบอกแล้วนะครับว่าก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมนะครับในแทบทุกคลิปเลยนะครับแม้แต่ power supply นะครับเราเห็นเส้นสีเขียวเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็น power on นะครับเรารู้ได้ไงเขาก็มีมาร์กบอกหมดนะครับจุดที่มาจาก power on ในบอร์ดเนี่ยเขาเขียนบอกไว้แต่ทำไมเราวัดดูแล้วมันไม่มีไฟปกติไฟ power on จะมาคู่ไฟ standby ถ้าเป็น power supply ตลาดเนี่ยไฟ power on จะมาคู่กับไฟ standby เลยนะครับเราสามารถจัมป์สายเขียวลงกราวเนี่ยเครื่องจะเปิดเลยอันนั้นเราเทสได้แต่ว่าเครื่องนี้เห็นไหมครับมีไฟ standby แต่ไม่มีไฟ power on ทำไมถึงไม่มีไฟ power on เพราะมันจะต้องรอคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาทิ่มไฟเข้ามาเป็น active high นะครับ active high หรือ active low ไม่รู้ล่ะแต่ยังไงก็ตามเราจะต้องเอา power supply เครื่องนี้ไปเทสที่เครื่องนะครับแล้วก็เปิดดูนะครับซึ่งผมได้เอาไปเทสแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับก็ทำงานได้ดีนะครับตัวนี้เป็น Intel Xeon นะครับ2 CPU ในบอร์ดเดียวเลยนะครับแรมเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าแรงน่าดูเลยล่ะนะครับเดี๋ยวผมลองตัดต่อวิดีโอนะครับผ่านคอมเครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้เทสส่งลูกค้าเทสประสิทธิภาพไปด้วยนะครับว่าตอนที่ตัดต่อวิดีโอตอนที่เรนเดอร์เนี่ยนะครับคอมใช้งานได้ปกติไหมถ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมก็โทรบอกให้ลูกค้ามาเอานะครับท่านนี้เป็นคุณครูนะครับคุณครูนะท่านเอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับก็เป็นท่านก็ค้นหามาจาก Google นะครับแล้วก็เป็น FC นะครับเป็นท่านก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับเห็นคลิปเห็นอะไรก็ติดต่อมาผมก็ลองบอกว่าลองเอามาครับนะฮะเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ด้วยนะครับจะได้มีความรู้ความเข้าใจไปด้วยกันนะครับประมาณนั้นคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนนะครับใครอยากได้สินค้าอะไรใน Shopee ปกติเราจะซื้อสินค้าจาก Shopee อยู่แล้วใช่ไหมครับปกติลูกค้าก็จะซื้อผ่านแอปของลูกค้านั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าอยากสนับสนุนช่องเรานะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเราต้องการซื้ออะไรใน Shopee นะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่เราซื้อนะครับมาเข้าดูวิดีโอของผมก่อนนะครับแล้วคลิกผ่านลิงก์อะไรก็ได้ลิงก์ข้างล่างใต้วิดีโอนะครับแล้วค่อยเข้าไปซื้อไปกดดูสินค้าที่ท่านผู้ชมต้องการนั่นแหละนะครับคลิกเข้าไปตอนแรกมันจะเป็นสินค้าของผมก่อนนะครับมันจะเป็นสินค้าของผมที่ผมแปะไว้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ค้นหาไปเรื่อยๆกับสินค้าที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการก็กดซื้อนะครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าน้ำร้อนน้ำชาค่านมนะครับในการบำรุงสมองนะครับเพื่อจะได้ยังชีพได้นะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ